ดีค่ะขอต้อนรับสู่ช่อง Teacher นินนะคะนี่ก็มาดูจันออสค่ะอันนี้จะเป็นช่วงเย็นแล้วนะคะช่วงประมาณ4 โมงกว่าคาดว่าพรุ่งนี้ก็น่าจะเสร็จเก็บงานบ่อนี้เกือบสุดแขนใส่รถพี่เดชพี่อ้ำร็อกกี้ตัวแรงได้ย้ายบ่อแล้วแต่ที่เทยังเป็นที่เดิมอยู่อู้งานนอนในแมคโครหันหนีอีกเปิดทำไมมันตอนนี้ไม่ถอดรองเท้าแล้วอ่ะแหมเปิดเพลงฟังมันอยู่คนเดียวไม่เห็นหน้าน่ะต้องไปใกล้ๆทำไมไม่ถอดรองเท้าก็ถอดรองเท้าแล้วไงสู้เนาะเวทนี่ค่อยใส่ข้างซ้ายใส่อะไรข้างขวามันหลวมฮะมันหลวมไปลองยังไงหลวมไม่ใช่เหมือนพอใส่ไปเรื่อยๆอ่ะมันจะเริ่มหลวมใช้ข้อมือเหมือนกันใส่ไปเรื่อยๆมันก็จะเริ่มกว้างขึ้นอ่ะง่วงนอนเหรอตาแดงแอบนอนเหรอกาแฟดีนี่ขาแมคโครขาวอ่ะขาขาวเนาะโอ้ยยิ้มไม่ได้เจ็บปากใช่ปากมันแดงยิ้มไม่ได้ โอ้ยซื้อลิปมันมาทาลิปมันทาไม่หายหรอกต้องดูปากต้องเรียกเจ๊แตงมาแล้วแหละเงียบทำไมรถมันไปไหนหมดเนี่ยพักผ่อนฮะพักผ่อนทำอะไรพักผ่อนทำไมพักผ่อนขับจะรีบขับทำไมเย็นแล้วโอ้จะได้เสร็จไม่เสร็จหรอกพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนี่เขาจะขุดลึกลงไปอีก2 เมตรกลับที่นี่ป่ะไม่นอนนี่แหละฮะนอนนี่นอนบ่อนตรงไหนเจ้านอนบนรถแมคโครไม่มีที่เนาะมีเจ้าก็ไปนอนอยู่บนรถกระบะ เสื้อผ้า
มายัง อยู่บ้านพี่แขก ฮะ อยู่บ้านพี่แขก อ๋อเสื้อผ้าไว้นู่นเดี๋ยวคนมานอนนอกบ้าน เดี๋ยวไปอาบน้ำแล้วค่อยมานอน ไปถามราคาบ้านได้ด้วยกี่บาท เดี๋ยวถามให้ เดี๋ยวไปหาพี่นันเนี่ย 3,500ไม่เอา ต่าง500เนี่ยนะ ไม่เอา มันมีพื้นที่ ที่อยู่เช่าไม่ได้ทำอะไรหรอก เอามี2 ห้องดิมีแอร์ มีแอร์1 ห้อง ลูก เลี้ยงหมาด้วยไป2 ตัว เดี๋ยวให้หมาด้วย อีก2 ตัวแถม มาอะไร หมาลูกกล้วยหอม ลูกตัวใหญ่ๆไม่เอา ตัวใหญ่อะไรตัวเล็ก มันยังไม่โต เลยหอม ลูกของกล้วยหอม เขาคลอดลูกเป็นเบบีหมาตัวเล็กๆ6 ตัว 6 ตัว ชาย3หญิง3 เหลืออยู่เพราะว่าเหลืออยู่2ดินด่วนบอกจะเอา ทีนี้แม่แกเอาจากบ้านพี่ตินไปแล้ว2 ตัว ก็เลยอีก2 ตัวเนี้ยเหลือตัวผู้2 ตัวเนี่ย 2โอ้ดินเดือนว่าจะเอา อืม คนยังดินดวนเลยนะจะเลี้ยงหมา เอาไปให้แม่แกก็ไอตัวนั้นมันหนีออกจากบ้านไง เอาไปเป็นสัมภาระอีกแล้ว ไอตัวโตอะอะไรนะไอลูฟี่หนีออกจากบ้าน ทำไม หายไปเลย สาวเปล่า แม่แกก็เลยเอาจากบ้านพี่ตินไป2 ตัว ทีนี้บ้านพี่นันก็เลยเหลือหมา2 ตัวเนี่ยใครจะรับไปเลี้ยง ตัวผู้ พันธุ์อะไรอ่ะ ลูกกล้วยหอมไง ไม่รู้จัก อีกกล้วยหอมน่ะหมาที่บ้านพี่นันน่ะ ไม่เคยเห็น เดี๋ยวเอารูปให้ดูน่ะมันน่ารักมาก พันธุ์อะไร มันอ้วนหมาบ้านนี่แหละ บ้าน หลังอาน อุ้ยตอนเล็กๆอะไรก็น่ารักเลย มาแล้ว หมุนไปทางนู้นนะ โอ้ทำไมรถอยู่ทางนี้เนาะ โดนหนู ฝังเลย ว้าดินมันจะร้อน ร้อน โอ๊ยตกใจนี่ตรงฟันแมคโครอ่ะพอมันตักขึ้นมาเนาะมันร้อนจีเลย ร้อนแบบร้อนอยู่อ่ะเพราะว่ามัน
อะเนาะแรงเสียดสีเสียดสีจากดินขึ้นมาโซ่มาแล้วหนักเบาๆแม่โอ้สงสัยต่ออดเฮ้ยจะชอบเสียงดังโอ้ยเป็นก้อนเลย